สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me กับผมเหมียวเติมใจครับวันนี้เราอยากจะชวนกันมาคุยเรื่องที่ใครหลายๆคนเก็บไว้เงียบๆไม่ค่อยพูดออกมาแต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่เราต้องเจอกันแทบทุกวันสิ่งนั้นคือความวิตกกังวลครับความวิตกกังวลมันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือว่าเราไม่มีความสามารถที่จะจัดการกับชีวิตตรงกันข้ามเลยมันคือกลไกการเอาตัวรอดของสมองที่ทำงานหนักเกินไปเพื่อปกป้องเราเพียงแต่ในยุคนี้สิ่งที่สมองตีความว่าเป็นอันตรายมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดเสือหรือโจรอีกแล้วแต่มันอาจจะเป็นแค่เสียงแจ้งเตือนจากหัวหน้าอีเมลที่ยังไม่ได้ตอบหรือแม้แต่จิบคอเล็กๆน้อยๆที่เราตีความไปไกลว่าเป็นโรคร้ายแรงความวิตกกังวลเลยกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นบ่อยเกินไปจนเราไม่ได้พักหายใจผมอยากเล่าเรื่องของเบิร์ตเพื่อนเก่าสมัยเรียนเบิร์ตทำงานเป็นวิศวกรโครงการใหญ่ที่ต้องพรีเซนต์งานต่อผู้บริหารระดับสูงอยู่บ่อยๆทุกครั้งที่ใกล้ถึงวันประชุมเขาจะนอนไม่หลับความคิดในหัววิ่งวนไม่หยุดเหมือนเทปที่เล่นซ้ำไม่รู้จบกลัวตอบไม่ได้กลัวเจ้านายผิดหวังกลัวคนอื่นหัวเราะเยาะเขาบอกกับผมว่ามันเหมือนกำลังนั่งอยู่ในรถที่เบรกแตกต่อให้กดเบรกแรงแค่ไหนรถก็ไม่หยุดวันหนึ่งเขาเจอบทความพูดถึงวิธีง่ายๆที่เรียกว่า worry dump หรือการเขียนความกังวลออกมาลงกระดาษเขาจึงลองทำดูก่อนนอนเขาเปิดสมุดขึ้นมาแล้วเขียนทุกอย่างที่กลัวออกมาแบบไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องหาคำตอบแค่ยกมันออกจากหัวมาวางไว้บนหน้ากระดาษผลคือคืนนั้นเขาหลับได้ดีที่สุดในรอบหลายสัปดาห์เบิร์ตเล่าให้ฟังด้วยรอยยิ้มว่าการเขียนมันไม่ใช่วิธีลบปัญหาแต่มันคือการวางของหนักที่เราถือไว้บนโต๊ะชั่วคราวและวิธีนี้ก็มีงานวิจัยรองรับจริงๆจาก Journal of Experimental Psychology ในปี 2011 ที่ทดลองให้ผู้ที่มีแนวโน้มนอนไม่หลับเพราะกังวลเขียนสิ่งที่กลัวออกมา 5 นาทีก่อนนอนผลคือพวกเขาหลับเร็วขึ้นเฉลี่ยครึ่งชั่วโมงนั่นเพราะสมองไม่ต้องทำงานวนซ้ำเหมือนเดิมอีกคนที่อยากเล่าให้ฟังคือแพรวคุณครูอนุบาลที่ผมรู้จักดีอาการของแพรวต่างจากเบิร์ตเพราะเธอไม่ได้มีความคิดวนเวียนแต่ร่างกายกลับส่งสัญญาณออกมาชัดเจนวันหนึ่งขณะสอนเด็กเธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงมือสั่นหายใจถี่เหมือนกำลังจะหมดสติเธอตกใจมากรีบไปโรงพยาบาลเพราะคิดว่ากำลังหัวใจวายแต่ผลตรวจกลับออกมาปกติหมอบอกว่านี่แท้จริงแล้วคือ Panic Attack ที่เกิดจากความวิตกกังวลสะสมหมอสอนเธอให้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า 5 4 3 2 1 grounding เวลาที่อาการมาให้เธอลองหันกลับมาสังเกตสิ่งรอบตัว5 สิ่งที่มองเห็น4 สิ่งที่ได้ยิน3 สิ่งที่สัมผัสได้2 สิ่งที่ได้กลิ่นและ1 รสชาติที่ลิ้มลองการทำแบบนี้ทำให้สมองเปลี่ยนความสนใจจากความกลัวที่สร้างขึ้นเองมาจดจ่อกับปัจจุบันที่จับต้องได้แพรวเล่าว่าหลังจากฝึกบ่อยๆเธอเริ่มไม่กลัวอาการนั้นอีกต่อไปและสามารถควบคุมตัวเองได้มากขึ้นวิธีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดแบบ CBT หรือ Cognitive Behavioral Therapy ซึ่งถูกตีพิมพ์ใน Journal of Anxiety Disorders ปี 2017 ว่าสามารถลดความรุนแรงของอาการ Panic Attack ได้จริงเพราะมันทำให้สมองหยุดสร้างภาพหลอนในหัวแล้วหันกลับมาอยู่กับโลกจริงตรงหน้ายังมีเรื่องของออนหญิงวัย 30 ที่ทำงานออฟฟิศเธอมีความกังวลเรื่องสุขภาพมาตลอดทุกครั้งที่เจ็บหน้าอกนิดเดียวก็คิดว่าเป็นโรคหัวใจเวียนหัวนิดหน่อยก็กลัวว่าเป็นเนื้องอกเธอใช้เวลาเสิร์ชหาอาการใน Google จนเหนื่อยใจและเกือบทุกครั้งก็ไปเจอบทความที่โยงไปสู่โรคร้ายแรงทำให้เธอกลัวมากขึ้นจนต้องไปหาหมอบ่อยครั้งจนหมอบอกว่านี่ไม่ใช่โรคทางกายแต่เป็นภาวะ Health Anxiety หรือการกังวลเกินจริงเกี่ยวกับสุขภาพจิตแพทย์แนะนำให้เธอทำตารางบันทึกความกลัวทุกครั้งที่คิดว่าอาการเล็กๆของตัวเองเป็นโรคร้ายแรงให้เขียนลงสมุดว่าอาการคืออะไรคิดว่าเป็นโรคอะไรมีหลักฐานอะไรที่บอกว่าใช่และมีหลักฐานอะไรที่บอกว่าไม่ใช่พอเธอทำไปสักเดือนกลับมาเปิดอ่านก็พบว่าแทบทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นจริงเธอไม่ได้หัวใจวายไม่ได้เป็นมะเร็งการเห็นหลักฐานจากตัวเองทำให้เธอเริ่มแยกออกว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือความคิดที่สมองสร้างขึ้นงานวิจัยจาก British Journal of Psychiatry ในปี 2016 ก็สนับสนุนวิธีนี้โดยบอกว่า
ผู้ป่วยที่ใช้ Worry Diary หรือสมุดบันทึกความกังวลมีแนวโน้มที่จะลดความถี่ในการไปพบแพทย์โดยไม่จำเป็นและมีความมั่นใจในสุขภาพตัวเองมากขึ้นทั้ง3เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดแพรวหรือออนล้วนสะท้อนสิ่งเดียวกันว่าสมองของเรามีส่วนหนึ่งที่ชื่อว่าอะมิกดาลาที่ทำงานเหมือนไซเรนเตือนภัยทุกครั้งที่มันคิดว่ามีอันตรายมันจะปล่อยสารเคมีออกมาเพื่อให้ร่างกายพร้อมสู้หรือหนีแต่ปัญหาคือโลกยุคนี้เต็มไปด้วยสิ่งกระตุ้นเล็กๆที่สมองตีความเกินจริงทำให้เราอยู่ในสภาวะเกร็งเกือบตลอดเวลาวิธีที่จะช่วยเราได้ไม่ใช่การพยายามกำจัดความวิตกกังวลออกไปแต่คือการสอนสมองใหม่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเปิดไซเรนบ่อยขนาดนั้นและวิธีเหล่านี้ก็มีงานวิจัยรองรับเช่นการฝึกสติแบบ Micro Moment Mindfulness ที่ Harvard Medical School เคยทดลองในปี 2015 พบว่าการหยุดหายใจลึกๆเพียง 2-3 นาทีหลายครั้งต่อวันช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลได้จริงหรือการใช้ Body Hack อย่างการจุ่มมือหรือล้างหน้าด้วยน้ำเย็นมีการศึกษาใน Clinical Psychological Science ในปี 2018 ที่ยืนยันว่าความเย็นจัดช่วยกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นช้าลงและลดอาการแพนิคได้จริงอีกวิธีคือ Mind Wandering Reset จัดงานวิจัยของ University of California ในปี 2012 พบว่าการปล่อยใจให้ล่องลอยโดยไม่เสพข้อมูลใหม่ 5-10 นาทีทำให้สมอง Default Mode Network ได้พักส่งผลให้ความคิดชัดเจนขึ้นและความเครียดลดลงและสุดท้ายคือ One Minute Reset Meditation จาก Stanford Medicine การศึกษาไว้ในปี 2017 ว่าการโฟกัสกับการหายใจเพียง1 นาทีก็สามารถเปลี่ยนสมองจากโหมดซิมพาเทติกที่ตื่นตระหนกไปสู่โหมดพาราซิมพาเทติกที่ผ่อนคลายได้ทันทีสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่วิธีแต่คือการทำต่อเนื่องหลายคนเริ่มแล้วเลิกเพราะตั้งเป้าใหญ่เกินไปความจริงเราเริ่มจาก1 นาทีเล็กๆก็พอใช้มือถือเตือนตัวเองหรือทำระหว่างกิจวัตรประจำวันเช่นตอนแปรงฟันหรือรอรถบัสและอย่าลืมให้ภัยตัวเองถ้าวันไหนยังคิดมากความคิดไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้ามันมาแล้วก็ไปแต่ท้องฟ้าก็ยังอยู่เพื่อนๆครับความวิตกกังวลไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดแต่เป็นสัญญาณว่าร่างกายและใจเราอยากปลอดภัยหน้าที่ของเราคือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ปล่อยให้มันขับเคลื่อนชีวิตเกินไปผมอยากฝากคำคมไว้ว่าอย่าให้เสียงในหัวดังจนกลบเสียงหัวใจของเราถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกกังวลจนไม่ไหวลองหยุดสัก1 นาทีหายใจเข้าลึกๆแล้วบอกตัวเองว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ฉันยังไม่แท้แล้วคุณจะเห็นว่าใจของคุณแข็งแรงกว่าที่คิดนี่คือเหมียวเตือนใจจากรายการเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ถ้าคุณได้ประโยชน์จากตอนนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อส่งต่อให้ใครสักคนที่กำลังเผชิญกับความกังวลเช่นเดียวกันครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ